เดิมทีผมพับเหล็กแผ่นด้วยวิธีหินเจียกรีดแล้วเชื่อมทำให้ชิ้นงานบิดโกงนะครับจึงเป็นข้ออ้างในการสร้างเครื่องพับเหล็กแผ่นขึ้นมาทั้งที่จริงก็ต้องการพับงานเพียงแค่ชิ้นเดียวเครื่องพับโลหะแผ่นนี้สร้างจากเหล็กล้างน้ำ2 นิ้วเป็นโครงสร้างหลักในการพับนะครับเชื่อมจุดหมุนด้วยบูทประตู1 นิ้วครึ่งที่เหลือก็เหล็กฉากเหล็กกล่องเศษๆเลือๆนะครับเชื่อมไปนะครับแต่ไหนๆก็หมดเงินค่าเหล็กไปเยอะละก็ขอเสริมฟังก์ชันทอดใส่ใบมีดได้เพื่อต้องการพับโลหะแผ่นบางงานทรงกล่องแล้วก็มาถึงชิ้นงานที่เครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพับมันนั่นก็คือเหล็กแผ่น2 มิลกว้าง20 เซนโดยงานเหล็กหนาก็ปรับระยะห่างการพับไปเท่าตัวเลยนะครับเพื่อเผื่อระยะเหล็กงอจะได้พับเหล็กได้นะครับ เรียบร้อยงานเสร็จเครื่องพับเหล็กบันไล
น็อตยึดแท่นกดงอไปเลยนะครับเพราะทนแรงดันจากเหล็กไม่ไหวถ้าใครจะไปทำก็แก้ไขด้วยการเพิ่มขนาดน็อตให้ใหญ่ขึ้นนะครับหรือเสริมตัวดันแท่นด้านหลังนะครับในการพับเหล็กหนาๆสวัสดีครับเพชรเจสารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ